คิดว่าการวาดสัตว์วาดยากไหมครับไม่ยากรู้ว่าช้างเป็นรู้ว่าหนูเป็น วัวเป็นแต่วันนี้โอเคพอแล้วครับแล้วนักเรียนลืมเรื่องในฐานนี้ไปหรือยังลืมเรื่องในฐานนี้ไปหรือยังครับวันนี้มันเตอร์จะพาเอารูปร่างในฐานนี้อ่ะเพราะว่าเพราะว่าเป็นสัตว์ให้มันง่ายมากขึ้นจากที่มันยากใช่ไหมมันเตอร์จะทำให้มันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาเรียนกันโอเคมาทบทวนรูปร่างในฐานนี้มีอะไรบ้างครับ1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162
สามสี่ห้าหกเหลี่ยมและแปดเหลี่ยมโอเคแปลว่าอะไรให้ลืมครับเดี๋ยวไม่เป็นการว่าสัตว์ง่ายๆจากวงกลมเล่นเห็นไหมเห็นตัวอย่างเขามีใครพอจะรู้ขั้นตอนการทำไหมโอเคใครเห็นโจทย์เสร็จแล้วเห็นโจทย์ของการสัญญามาเตอร์ใช่ว่าสัตว์คนละ6ชนิดให้เด็กเส้นเลยเดี๋ยวมาเตอร์จะพาทำครับเส้นของมาเตอร์เลยเดี๋ยวพวกเราจะวาดเล็กกว่าเดี๋ยวพวกเราจะวาดเล็กเกินแล้วมันไม่สมส่วนกับกระดาษเรายังกำหนดอันนี้ไม่ถูกเส้นตั้งกี่เส้น2 เส้นขั้นตอนแรกนะครับให้นักเรียนวาดวงกลมให้เลยเอาให้มันพอดีกับอันนี้วาดวงกลมให้เป็นวงกลมนะครับอย่าวาดวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมแต่ก่อนลงมือทำมาเตอร์มีวิดีโอมาให้เขาไม่ใช่ว่าดึงสองไปแล้วเขาก็ตัดสีนะเขามีการตัดเส้นด้วยทำให้งานเราคมชัดมากขึ้นครับตัดเส้นด้วยเส้นสีดำเห็นไหมลูกตาจมูกหูแก้มเอาสีดำขีดเพื่อให้มันคมชัดมากขึ้นแล้วจะสังเกตว่าเวลาเราวาดดินสอใช่ไหมแล้วเราระบายสีทับไปสีจะเป็นทับดินสอแล้วทำให้เส้นของดินสอมันกลางลงทำให้เรามองเส้นไม่ชัดโอเค
ไล่สีเริ่มตอบได้ยัง โอ้ไว้จังไปจังหัวใจหวานเลยไม่ได้แก่หัวดาวดาวดาวไปไปโอ้ยเดี๋ยวว่าชอบได้ไม่ว่าไม่ได้สีเขียวอะไร เข้าใจข้อสอบหรือยังมีใครเริ่มเข้าใจข้อสอบหรือยังครับเราวาดวงกลมไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็ต่อท้ายขึ้นมา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยบอกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาดิอะไรเฟสเขารอดนายที่บอกว่าหน้าเนี่ยมันยากยากหนูอันน่ะหนูตีนโอ้โหแล้วโอ้โหทำไมว่าเร็วจังแค่จมูกก็ได้เด็กอีกคนอ่ะอีกคนอ่ะคนอ่ะว่าเขาจะว่าเอาเรื่องหนูร้ายอยู่ดีเลย ก็คือชื่อจะว่าเดือด มันเริ่มถ่ายวิดีโอเราเรียน เพราะว่ามันเริ่มถ่ายวิดีโอเราเรียน พักหน่อยใช่ไหม อีก15 นาทีไล่สีเสร็จไหมครับเสร็จเพราะว่ามาเริ่มถ่ายสนุกถ่ายด้วย โค้ดโค้ดนะโค้ดนั่นเท่โค้ด วันนี้ก็มาเจอ วันนี้จะมาเล่น การตัดต่อวิดีโอ ตู้แขนช้างตีจากเชฟไข่ข้าวแมว แมวโอเคผมเลยเพื่อนนอนเลยเก่งมาก ชื่อเด็กชายชวิตวันนี้ผมจะมานำเสนอการวาดสัตว์จากวงกลมเช่นหมูหอยทากโหลปูแมลงเต่าทองกบ ปรบมือ
ยี่ยมคนที่รักที่อยู่เข้าใจไหมครับ ที่เราเรียนมาวันนี้ทำให้การวาดสัตว์เราวาดง่ายขึ้นไหมครับง่ายใช่ไหมโอเคครับต่อไปเดี๋ยวคุณนำเสนอเลยสวัสดีครับผมชื่อสวัสดีครับผมชื่อเราพูดไปได้ให้เราชวนเพื่อนมาพูด